สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเรื่องการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับการสร้างกลุ่มเป้าหมายใน Facebook เพื่อที่จะยิงกลับไปหาลูกค้าที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเพจของเราโพสต์ของเราหรือแม้แต่ถ้าเรามีข้อมูลลูกค้านะครับเช่นเบอร์โทรศัพท์มือถืออย่างนี้ก็เอามาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายได้ในกรณีที่แบบว่าถ้าเป็นมีร้านมีการจดบันทึกเบอร์มือถือของลูกค้าไว้นะครับเราสามารถแปลงเบอร์มือถือนั้นนะครับมาเป็น Facebook แล้วก็ยิงกลับไปหาลูกค้าคนเดิมได้นะครับการทำแบบนี้มันจะเป็นการกระตุ้นให้ลูกค้าเจอเราบ่อยๆเห็นเราทุกวันแล้วก็เกิดการซื้อซ้ำนะครับซึ่งจะทำให้แอดถูกด้วยนะครับถูกกว่ากัน6 เท่านะครับเพราะว่าเรามีกลุ่มลูกค้าให้กับ Facebook ยิงไปหาอยู่แล้วนะครับทีนี้การทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมวันนี้สอนตัวที่เป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่มีปฏิสัมพันธ์กับเพจของเรานะครับเคยเข้ามากดถูกใจเพจมากดไลค์กดแชร์ในโพสต์นะครับเคยมาคอมเมนต์กับเราหรือเคยคลิกดูรูปภาพในเพจเราเคยคลิกอ่านต่อหรือแม้แต่ค้างโพสต์ของเราไว้หน้ามือถือ8 วิก็จะถูกเราจำไว้แล้วว่าเขาคือคนที่สนใจโพสต์ของเราเพจของเราเราจะยิงกลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำง่ายๆครับผมขอเข้าไปหลังบ้านก่อนนะครับสร้างโฆษณาเนาะนี่สร้างแล้วโฆษณานะครับแต่เราจะไม่สร้างโฆษณานี้นะครับเราจะมาที่ตัวจัดการโฆษณานี่ครับ3 ขีดนี่นะครับคลิก3 ขีดจะเจอคำนี้ครับใต้ asset นะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับคลิกคำว่ากลุ่มเป้าหมายเลยครับกลุ่มเป้าหมายจะเจอนี่ครับหน้านี้เป็นหน้ากลุ่มเป้าหมายนะครับอันนี้คือเป้าหมายที่ผมสร้างไว้แล้วเนาะวิธีการที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมายเพื่อเอากลับมายิงนะครับก็คือตรงนี้ครับสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับคลิกตรง3 เหลี่ยมหัวทิ่มนี้นะครับซึ่งมันจะบอกว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้นะครับกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองวันนี้ผมจะสอนนะครับกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันคือการโคลนนิ่งนะครับเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเดี๋ยวจะบอกในการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้อันนี้ก็คืออันนี้ครับที่เรามีอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมจะสอนกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองนะครับเป็นการสร้างกลุ่มเป้าหมายหลายๆอันเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับคลิกกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองปึ้งมันก็จะมีอันนี้ครับจำนวนผู้เข้าชมอันนี้คือแหล่งที่มาที่เราต้องการจะยิงกลับไปหาเขานะครับจำนวนผู้ที่เข้าชมเว็บไซต์ในวันที่เรามีเว็บไซต์ครับเราต้องเอาพิกเซลของ Facebook ไปฝังไว้ไอการทำพิกเซลการฝังพิกเซลในเว็บไซต์สอนคลิปอื่นแล้วกันนะครับตามเอานะครับรายชื่อลูกค้าก็คือถ้าเรามีเบอร์โทรลูกค้าแปลงเบอร์โทรเป็น Facebook ได้พี่มาร์คสามารถที่จะแปลง IP ของเบอร์โทรกลายเป็น Facebook ได้นะครับหมายความว่าเครื่องมือถือที่เคยใช้ Facebook อันไหนจะถูกจำไว้ครับจำจากเบอร์โทรเพราะไงก็ไม่พลาดยิงกลับไปหาลูกค้าเราแน่นอนนะครับวิดีโอกิจกรรมในแอปอะไรพวกนี้ผมยังไม่เคยทำเนาะวิดีโอก็คือการที่เรามีวิดีโอแล้วก็มีคนมาชมวิดีโอของเราก็สามารถกำหนดได้ว่าจะยิงไปหาคนที่ดูวิดีโอเรานะครับอันนี้ผมสอนอันนี้ก่อนเพจ Facebook หมายความว่ากลุ่มเป้าหมายที่เคยมีปฏิสัมพันธ์ในเพจของเราทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์เพจกดติดตามกดไลค์โพสต์กดแชร์โพสต์คอมเมนต์คลิกดูเพิ่มเติมคลิกดูรูปอ่านข้อความเราค้างไว้8 วิ
อันนี้เสร็จเราหมดนะครับเรายิงกลับไปหาได้หมดนะครับก็สร้างกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับแค่ตรงนี้ครับเพจ Facebook คลิกแล้วไปครับปรับก็จะบอกว่าเพิ่มผู้คนลงในกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ เราจะเอาเพจไหนก็เลือกเพจที่เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายสมมติผมจะเอาเพจนี้เพจetc series เนี่ยผมก็คลิก etc series ผมจะสร้างกลุ่มเป้าหมายคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์ในเพจ etc series นี่นะครับทีนี้ก็คืออันนี้เขาเลือกให้อยู่แล้วว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของคุณครับทุกอย่างนะครับที่มีส่วนร่วมในเพจโดนหมดกลายเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราหมดแล้วเราก็จะยิงกลับไปหาเขานะครับทีนี้มันกำหนดวันได้ครับสูงสุด365วันนะครับหรือเราจะกำหนดแค่180วันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย180วันก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่สำหรับเพจที่ทำมานานครับใครที่เข้ามายุ่งกับเพจเราแสดงว่าเขามีความสนใจในโพสต์ของเราอะไรเงี้ยครับผมว่าเก็บให้หมดครับเอาเต็มแม็กเลยครับ365วันคนที่ยุ่งกับเพจเราในรอบปีนี้ครับเรายิงกลับไปหาเขามีโอกาสซื้อซ้ำสูงครับแต่ถ้าเกิดเขาเกิดยิงกลับไปแล้วเขาก็ดูโพสต์ของเราเขาก็จะกลายเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราต่ออีก365วันนะครับง่ายๆก็ตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับอันนี้เราเลือกกันนะครับเลือกเพจเลือกวันนะครับแล้วก็ตั้งชื่อมันว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมเพจ etc series เนี่ยครับอันนี้ครับเอาเพื่อให้จำได้แล้วเราจะเอากลุ่มเป้าหมายเนี้ยที่เราตั้งไว้ไปยิงนะครับแค่นี้ครับการสร้างกลุ่มเป้าหมายแล้วก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายตึ้งอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายของคุณถูกสร้างขึ้นแล้วก็คลิกเรียบร้อยครับนี่ครับทุกคนที่มีส่วนร่วมในเพจ etc series นะครับอันนี้เขากำลังเพิ่มข้อมูลอยู่นะครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมีกี่คนก็จะขึ้นว่าเพจของเรานั้นมีคนที่เราจะยิงกลับไปหาได้กี่คนนะครับเท่านี้ง่ายๆนะครับเดี๋ยววิธีการที่เราจะเอากลุ่มเป้าหมายนี้ไปยิงทำอย่างไรดูในคลิปต่อไปนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับไปลองทำนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับยิงแอด Facebook เป็นเรื่องง่ายๆทำเองได้ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับขอแค่วิเคราะห์เป็นทำความเข้าใจกับมันได้นะครับก็ถ้ายังไงก็ถ้าชอบคลิปของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นการดีนะฮะแล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบอะไรนั้นติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ